มาดิกูไหวแค่นั้นแหละเฮ้ยลองเล่นหน่อยลองเล่นหน่อยลองเล่นหน่อยใครมีเพลงบ้างอ่ะเพื่อนหน่อยเพื่อนดิพี่เร็วพี่เร็วว่าไงบ้างพี่เก็บกูเก็บไป5 1 5มึงว่าไงโลเปสอีเหยมึงอยู่ตรงไหนแล้วเจอป่ะส่งไหมครับเอไลครับไม่เป็นไรครับไม่รู้ว่าเพื่อนอยู่ไหนเหมือนกันไปกับผมไหมล่ะเอ้ยเดี๋ยวไม่ใช่แล้วเอาไปด้วยกันไม่ได้ไอ้โต้ตัวอะไรฉันเองเพื่อนทำเหี้ยอะไรสัตว์ตกไปตกแคบตกนู่นตกนี่ไปเรื่อยแกไปไงบ้างอ่ะเดี๋ยวดิชิวๆเพื่อนชิวๆชิวเออหมดแก๊งเมื่อกี้พวกกูเหี้ยละไอ้สัตว์เลยฮัลโหลทุนหลอดกระเป๋าเบอร์อะไรครับกระเป๋าเบอร์อะไรกระเป๋าเบอร์91ครับพี่โทษทีนะพี่ผมเพิ่งเข้าเมืองมาวันที่2ครับโทษทีครับโลเปสเหรอมึงเฮ้ยบอกอุ้ยเฮียชนกูทำไมอ่ะโลเปสเหรอมึงโลเปสเหรอมึงโลเปสเหรอมึงไปไหนมึงขึ้นรถเหรอมึงลงเล่นดีเล่นดีคนเนี้ยมาดิลงมาดิมาดิกูไหวแค่นั้นแหละเฮ้ยลองเล่นหน่อยลองเล่นหน่อยลองเล่นหน่อยใครมีเพลงบ้างอ่ะเพื่อนไหนเพื่อนดิพี่เร็วพี่เร็วบักกี้เร็วไปไปเอ้ยอาร์มอ่ะคุณแทงไปเลยพี่ชุบหน่อยชุบหน่อยชุบหน่อยมีไหมเฮ้ยเจ้านายตายไอชุบไม่ได้วะตายหนึ่งตายสองเล่นเล่นหน่อยพี่ผมไม่มีเพนไอ้เหี้ย
พกอะไรอ่ะ7เครื่องบ้าเปล่าเอ้ยเดี๋ยวมีชมพูอีกเครื่องนึงเฮียกลัวไว้ขายตอนจบศึกเว้ยโทรศัพท์เนี่ย thank you เว้ยเจอกันไปรุ่นโลเปสไม้บ้าจัดมึงไงว่างพี่เก็บกูเก็บไป5 1 5มึงว่าไงโลเปสอีเหยมึงอยู่ตรงไหนแล้วเจอป่ะไปโดนอุ้มป่ะเนี่ยแต่โดนอุ้มไม่ต้องไปช่วยหรอกมั้งมันเวลามันหมดก่อนเนี่ยใช่ไม่ต้องช่วยไม่ต้องช่วยอินไม่อยู่โซนไหนของบ้านวะฮัลโหลครับฮะกระเป๋ากระเป๋าอะไรอ่ะก็เบอร์4ค่ะขอบคุณค่ะตกตัวว้าวอ่ะขอบคุณครับคุณชนะชยานนท์ครับ75ดาวครับรถกูมีแต่โทรศัพท์แม่งอย่าห้ามพี่น้องผมก็ไม่ได้ใช้สักทีอ่ะลืมตลอดเลยไอ้ดุ๊กมาดิมาละเพ่เอาแม่งต่อได้สัตว์ไอ้มิดป่ะไอ้มิดอยู่ไหนเจอกันป่ะมิดมันอยู่แถวหลังโรงพยาบาลอ่ะที่ผมเห็นข้างหน้าพี่อันนี้คือห้ามตีป่ะวะแต่เรามีเรื่องอยู่นะไม่ใช่ตีได้ป่ะพี่เรามีสตอรี่อยู่แล้วอะถูกตีได้พี่น่าจะตีได้แต่น่าจะห้ามปนป่ะใช่โอ้โหลืมเลยอุ๊ยตอนนี้โดนชนมาครับโดนชนมาครับสวัสดีครับเป็นนี่ไงมิดพี่พี่หลงลวงแล้วเอาดิเอาเนี่ยเอาดิไอ้หนวดอะไอ้หนวดอะเหยียวอะไอ้หนวดอะเหยียวคนเดียวเลยคนเดียวเนี่ยกูเตะซ้ำไปด้วยโอ้โหเฮียกูโดนเฮียอะไรเนี่ยไอ้สัตว เธอบอกน้องด้วยป้นแค่โทรศัพท์นะเขาบอกดักแชทไปแล้วอ่ะได้ยินไหมเนี่ยป้นแค่โทรศัพท์เด้อเออพี่ขอเพลงหน่อยพี่หมดเกลี้ยงเลยไปเอาของนะนี่มันนี่นะพี่พี่ดาวศพเอาไปทิ้งน้ำเนี่ยก็หมดแล้วอ่ะ
ข้าวปะเข้าไปกินข้าวปะเอ้าไอ้ดูเหมือนผมเป็นขนมปังอ่ะเมื่อกี้ฉลามแม่งลุมกัดไอ้เหี้ยอ้าวเอาเป็นไหนอ่ะพี่น้องเอ้ยเอาไปไหนอ่ะเอาไปทิ้งน้ำไงเราต้องทำลายหลักฐานแบบคดีน้องเมลอนไปแปลกไปลงน้ำข้างในหน่อยมันป่ะแบบนี้มันป่ะกำไรคนดูป่ะแบบเนี้ยบอกให้นะไอ้เฉินไอ้เกียร์ไอ้เซล่าไอ้โทนี่ไอ้จอนต้องแบบว่าเสียดายอ่ะที่ไม่ได้แบบว่าเยี่ยมมันอย่างเงี้ยมันคนละฟิลกันนะเวลาแบบว่าเจอแบบนี้เจอกับแบบหนึ่งหนึ่งแบบกับแก๊งใหญ่อ่ะเออผมเลยผมสนุกเลยผมไม่เล่ยเครียดเลยด้วยโดนลุมเนี่ยเพราะเราเป็นคนเลือกครับมันต้องเปลี่ยนภาพบ้างเว้ยตอนหนึ่งหนึ่งไอ้ที่มันก็รู้อยู่แล้วปะร้องหลานลืบจะมีคนนึงกำลังขึ้นจากน้ำไปนะร้องหนูหลานลืบถ้ามาแล้วผมก็อยากให้คนที่มาเล่นกับเราอ่ะทั้งสี่แกงอ่ะสนุกเว้ยไม่ได้อยากแต่ว่ามาเล่นกับดูไว้แล้วแบบเขามองภาพไว้เฮียดูไว้แม่งจะอุ้มเข้าตู้ย้ำอาวุธแบบเครียดอ่ะพอแบบจริงนะเว้ยผมว่าเราก็ไม่ได้อยู่ในจุดที่เขาอยู่อ่ะถูกปะล่ะมันอาจจะมองคนละมุมมาแต่แบบว่าอยากให้แบบลงมาเล่นแล้วแบบไม่อยากให้เครียดนะเออเอาดิไอ้นอลินหลังเที่ยงคืนน่าจะน่วมว่ะถ้าเราล้มหมดมีโอกาสหายเยอะนะถ้าเขาอุ้มห่อลากตำรวจน่าจะน้อยลงด้วยเหมือนเมื่อวานอ่ะเมื่อวานตำรวจแบบไม่พอจกแคปนะที่เราอุ้มอ่ะเคสเดียวจะแบนอุ้มไป2เคสนะเคสที่3ประเทศแตกก่อนเดี๋ยวผมไปก่อนนะครับพี่ชายเฮ้ยไปไหนอ่ะน้องเดี๋ยวดิอะไรบอสไปไหนอ่ะบอสไปเถอะพี่มันไปคนนึงเท่านั้นแหละมันมีแมนก็ไม่เหมือนไม่มีละแรงหน้านิดแรงนะไม่ได้พี่หลงผ่านไม่ได้เลยพี่หลงโดนมันพูดนะพี่เหมือนไม่มีพี่หลงแค่ไหนไอ้มึงว่าตัวเองป่ะหรออุ๊ยโอ้โหได้นะเนี่ยได้นะเนี่ยได้นะเนี่ยภาพนะอันนี้เห็นภาพเลยได้นะเนี่ยได้เลยได้เลยอันนี้เห็นภาพเลยอันนี้เห็นภาพเลยเห็นภาพเหี้ยกับล่อแม่งแล้วแบบมีแค่ไหนก็เล่นแค่นั้นนะครับผมเข้ามาเล่นน่ะ
อันนี้เตียงมันนอนเท่าเตียงโรงพยาบาลเลยปะหรือเร็วกว่าวะเดี๋ยวให้เจอนะใครใครแบบหลุดเดี่ยวไปแบบ51แล้วไปโชว์ไม้อ่ะเดี๋ยวเรียกคุยหน้าบ้านหน่อยอันนี้เตียงพี่ไม่ใช่วิ่งแข่งมันจะเร็วกว่าได้ไงอะไรงงพี่หลงไปไว้เรื่องไม่เดี๋ยวเรียกคุยหน้าบ้านหน่อยไปอ่ะอะไรแอคเกินไปบางทีอ่ะไปถึงแล้ววะที่แบบว่าไปโชว์ไม้51น่ะอะไรเงี้ยมีด้วยเหรอไม่รู้อ่ะเก่งคนบอกมาคิดว่าไงวะหลอกแล้วถ้าแบบเขาโดนแล้วถ้าโดนลูกไปนี่จะเป็นยังไงว่าพี่หลงเป็นไรเนี่ยครับไม่ผมมันไม่ได้แค่บูงเดียวนะผมมีเหรียญคิลเลอร์คอยด้วยนะตีเหรียญอ่ะมีป่ะเมื่อกี้มีช็อต TikTok ป่ะต้องมีแล้วป่ะ15Day and all night we'd stay up it felt so right we were so young we were so dumb we would get drunk and then hook up we were okay we were all right staying awake till the sunrise